ครับมีเรื่องใกล้ตัวมาเตือนกันนะครับเนื่องจากว่าเกิดพายุฤดูร้อนหลายจังหวัดนะครับในภาคอีสานโดยที่จังหวัดอุดรธานีครับมีลูกเห็บขนาดใหญ่ตกลงมาสร้างความเสียหายในหลายอำเภอเลยครับพายุลูกเห็บพัดถล่มในเขตอำเภอน้ำสมจังหวัดอุดรธานีนานกว่า30 นาทีนะครับก็ทำให้ผู้ใช้รถต้องหลบพายุลูกเห็บภายในห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งเขตเทศบาลตำบลนางัวผู้ถ่ายคลิปวิดีโอเล่าว่าขณะที่เกิดเหตุมีฝนตกลงมาอย่างหนักครับแล้วก็มีลูกเห็บขนาดหัวเท่าหัวแม่มือตกลงมาด้วยนายสามารถบรรนอกในอำเภอน้ำโสมบอกว่าพายุฝนและพายุลูกเห็บคาดว่าจะสร้างความเสียหายให้แก่บ้านเรือนรวมทั้งพื้นที่การเกษตรจำนวนมากแต่ยังไม่สามารถสำรวจได้เพราะว่าฝนยังตกและไฟฟ้าดับในหลายพื้นที่ครับสำหรับจังหวัดอุดรธานีนะครับยังมีพายุฤดูร้อนที่อำเภอหนองหานกุมภาวาปีเพนนายูงเมืองอุดรธานีและอำเภอน้ำโสมตามที่กรมอุตุนิยมวิทยาได้เตือนไว้ก่อนหน้านี้เช่นเดียวกับที่จังหวัดหนองคายนะครับเกิดฝนตกหนักลมแรงแล้วก็มีลูกเห็บตกในหลายพื้นที่โดยเฉพาะในเขตตำบลกองนางอำเภอท่าบอก็มีลูกเห็บขนาดเล็กไปจนถึงขนาดใหญ่เส้นผ่าศูนย์กลางกว่า2 เซนติเมตรตกลงมาพร้อมกับสายฝนเป็นจำนวนมากนอกจากนี้นะครับก็ยังมีไฟฟ้าดับตามถนนเส้นริมน้ำโขงในเขตเทศบาลตำบลศรีเชียงใหม่อีกด้วยส่วนความเสียหายนะครับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจะเร่งสำรวจในช่วงเช้าของวันนี้ครับที่จังหวัดเชียงรายนะครับเดี๋ยวเราจะให้เห็นภาพมุมสูงแสดงความเสียหายของบ้านถึง100 หลังคาเรือนครับในพื้นที่5 หมู่บ้านที่ตำบลป่าก่อดำอำเภอแม่ลาวหลังจากที่เกิดเหตุพายุพัดถล่มเมื่อคืนก่อนเบื้องต้นนะครับเจ้าหน้าที่ก็ร่วมกันสำรวจความเสียหายเพื่อจัดสรรงบประมาณเข้าไปช่วยเหลือครับ